ค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับรายการ Pink Source EP นี้นะคะแขกรับเชิญเป็นเพื่อนสนิทคนพิเศษที่ไม่ธรรมดาของโยนั่นเองขอบอกว่าเธอคนนี้เป็นถึงอดีตนักกีฬาลีลาศทีมชาติและตอนนี้เธอยังเป็นนางเอกสุดแซ่บของช่อง 7 HD อีกด้วยเรื่องราวของเธอจะสนุกจะแซ่บจะมันแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะบอกไม่ได้อะถ้าอยากรู้ก็ต้องลองอะค่ะฉันเซ็กซี่เธอดูฉันสิแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยเจอผู้แล้วไม่ใช่เดินไปแบบเฮ้ย come on baby เราก็ทำเป็นแบบเราไม่รู้ไม่สนอะไรเลยก็หยิบมือถือขึ้นมากดใช่ไหมคะแล้วเสร็จปุ๊บเราก็แบบสอนผมทีนึงแล้วกดเพื่อนใช่เพื่อนที่แบบได้แบบเพื่อนที่มีผู้ชายเข้ามากดมือถือแล้วก็แบบเงยหน้าขึ้นมามองนิดนึงเฮ้ยเห็นนะเคยมีอะเฮ้ยใครไลน์มาวะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับโยอีกแล้วในรายการ Pink Sauce เขาบอกว่า EP เนี้ยก็ไม่ห่างตัวโยไปไกลหรอกค่ะเพื่อนโยเองแล้วก็คนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพื่อนที่มาบ้านโยบ่อยมากแล้วนางก็จะเป็นคนที่แบบอ้อยเปรี้ยวที่สุดในกลุ่มฮอตที่สุดเกี้ยวกาดที่สุดในกลุ่มน่าเบื่อแนะนำตัวหน่อยต้องสวัสดีไหมแบบเหมือนในรายการไงเนี่ยสวัสดีค่ะเป็นตัวเองค่ะพลอยเป็นตัวเองอันนี้ไม่ใช่ตัวเองนะคะอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นตัวเองปกติเราก็จะแบบ Hi sis Hi sis มาแล้วแล้วแนะนำตัวเองหน่อยสิค่ะพลอยลันดาภาค่ะเป็นเพื่อนกับพี่โยลาล่าค่ะพี่โยลาล่าพลอยอะไรดีก็พารันดาพารันดาแหมชื่อตัวเองนะแบบพลอยลันดาแต่พี่คนบอกเองว่าอยากชื่อโยลาล่าก็ตัวเองเรียกให้ฉันโยโกะอะไรก็ไม่รู้ฉันก็แบบไม่เอาฉันจะเป็นโยลาล่าเรามีหลายภาษาเนาะเราก็คุยกันเองของเราแบบนี้ตลอดเวลาแล้วยังไงจะถามเรื่องอะไรวันนี้คือไม่มีอะไรหรอกก็อยากจะชวนมาแล้วก็มาคุยเรื่องแบบพลอยคิดว่าตัวเองแซ่บป่ะยิ่งขนาดนี้ถามตรงๆแบบนี้เลยเหรอไม่เอาอะไรมาแซ่บทำไมทำไมก็ปกติพี่อยากคิดว่าตัวเองแซ่บนะแต่พอหลังจากพี่แต่งงานไปพี่รู้สึกว่าความแซ่บของพี่น้อยลงใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าแต่เราอาจจะไปแซ่บไม่คือทุกคนในกลุ่มเราก็แซ่บทุกคนไหมพอรู้สึกว่าพลอยขี้เหร่สุดในกลุ่มแต่เอาอะไรมาพูดจริงๆไม่งั้นคนอื่นเขามีแฟนกันหมดแล้วไหมแล้วพลอยโสดนะคะแบบคนอื่นเขามีคนคุยกันหมดแล้วไหมใช่ค่ะพลอยก็มีบ้างมีคนคุยเยอะหลอกเล่นก็มีเคอรี่กับแกร็บโทรมาบ่อยที่บ้านไลน์แมนส่งของอะไรอย่างงี้โฆษณาต้องเข้าแล้วนะคะแกร็บเคอรี่ไลน์แมนเข้ามาบ่อยเลยแล้วคือยังไงไม่แซ่บบอกทำไมไม่แซ่บไม่แซ่บเบาๆเราแซ่บบางอารมณ์อยากแซ่บก็แซ่บบางอารมณ์แบบเราอยากเรียบร้อยก็จะเรียบร้อยคือหลายคนน่ะคิดว่าพลอยแบบเป็นคนที่แบบคือเวลาไปเที่ยวอันนี้ออกป่ะพลอยจะแบบเฮ้ยแบบไม่ได้เธอคือยูเป็นนักเต้นอยู่แล้วดูลุคมันแบบมันลุคมันไปกว่าคนอื่นใช่ไหมใช่ลุคมันไปกว่าคนอื่นแล้วเวลาเล่นละครเนี่ยยูก็เล่นแซ่บไงเพิ่งจะมาเองเพิ่งจะมาแซ่บตอนแรกก็แบบไม่แซ่บอยู่เรียบร้อยตอนหลังมาเป็นตัวเองจริงๆคือมีแต่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยทำไมเรื่องเนี้ยเหมือนพลอยไม่ได้ acting เลยแบบเป็นเลยฉากนี้นะขอขึ้นภาพฉากนี้ที่พลอยแบบอ่อยพระเล่าให้ฟังฉากนี้หน่อยแบบต้องพูดไม่คือฉากเนี้ยเป็นพี่เราจ้างมาว่าแบบไปอ่อยพระหน่อยให้พระสึกบาปนะบาปรู้สึกผิดไหมตอนเล่นฉากนั้นโอ้โหไหว้แล้วไหว้อีกแล้วถ่ายที่วัดจริงก็คือไหว้แล้วไหว้อีกอะไรเงี้ยแล้วชุดที่เราใส่แล้วเราอยู่วัดพี่มันก็จะรู้สึกแบบที่พลอยปกติพลอยก็ใส่ดีกว่านั้นนิดนึงคือชุดมันก็ประมาณแหละเราก็ใส่ประมาณนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เขินอะไรแต่เราเขินตรงที่สถานที่มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไหว้ตลอดแล้วก็ทำให้เต็มที่รีบทำแบบให้แบบสมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าเรานั้นอ่อนยังอ่อนไปแล้วเราไม่เคยได้รับบทขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยก็นั่นไงเวลาพอฉากนี้ออนไปทุกคนจะพูดถึงฉากนี้ว่ายังไงบ้างพูดถึงว่ายังไงบ้างฟีดแบ็กดีนะดีไหมคนมาเม้นเต็ม IG ก็บอกแล้วว่านางเล่นเป็นตัวเองก็ไม่เชื่อตอนแรกเราคิดว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่าเราสดิ้งขนาดนั้นตอนเล่นแต่เราเล่นเอาแบบอะไรคือคำว่าสดิ้งก็คือแบบศัพท์ไหนอะคะสดิ้งคือคำอีสานหรือเปล่าประมาณว่าแล้วภาษาเหนือเขาเรียกว่าอะไรสลิดแบบสลิดดอกอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นความแบบมีเขาเรียกจริตของผู้หญิง
เยอะแล้วเราอ่ะไม่รู้ตอนเราเล่นอ่ะเราก็เลยทำเป็นตัวเองเราว่าประมาณนี้แหละเราก็เล่นทำให้ธรรมชาติแล้วก็เล่นของเราไปพอออกมาโหก็ด่าตัวเองในใจนะแรดเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ คือแค่มองภาพนั้นอะ ใช่ไหมเดี๋ยวแรดใช้ได้นะเราแรดเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ว่าไม่น้อย ไม่น้อยอ่ะ พี่ว่าพี่ก็เข้ากับพลอยได้ก็เพราะมา จริงเหรอ พี่ก็คง หรือว่าเรามาถูกทางแล้ว พลอยมาถูกทาง หรือว่าเราต้องเบาลง เฮ้ยแต่พลอยอะเป็นคนที่เรียวนะ เรียว หมายถึงอะไรเรียว ไม่ใช่เรียวยูเรียวมิสเรียวพูดไม่ได้ไม่ใช่เรียวหมายถึงว่าแบบเป็นตัวของตัวเองไม่แบบก็กัดคือแบบพี่จำได้ว่าพี่เจอพลอยแล้วพลอยชอบพูดแบบพี่โยคนนี้มันพูดแบบแกแบบอย่างงั้นอย่างดูประดิษฐ์ดูอะไรอย่างเงี้ย ไม่เราเป็นคนตรงๆโผงผาง โผงผางบางทีก็เยอะไป พอร้อนปะแล้วแต่สถานการณ์เดี๋ยวนี้เย็นเวลาขอพูดนิดนึงนะเวลาไปเที่ยวนะคือแบบใครห้ามเต้นชนนางนะจ๊ะไม่ใช่เรื่องนะเพราะบวกอันนี้ไม่ใช่คือเราจะเป็นห่วงเพื่อนมากกว่าเวลามีคนมาชนอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาจะห่วงเพื่อนแบบทำไมอ่ะทำไมวะแต่คือนางก็บวกไปก่อนไงแบบเขาเรียกว่าตอนนั้นมันแบบไม่ทันคิดเด็กด้วยแต่ตอนนี้ไม่ตอนนี้ก็ชิวๆตอนนั้นไงแต่ว่าจากนิสัยที่เราเคยเป็นตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันเยอะป่ะเหมือนเราโตขึ้นพี่ว่าไงอ่ะพี่คบพลอยมาหลายปีอ่ะตั้งแต่18 17อ่ะพี่ว่ามันบวกขึ้นเรื่อยๆนะพลอยจริงเหรอไม่ดิพี่ว่าพลอยสวยขึ้นมากอันเนี้ยใครๆก็พูดคือได้ยินมาเยอะแล้วถูกทอมตัวเวลามาออกรายการก็ต้องบอกไม่พี่หนูไม่สวยใช่ไม่ค่อยสวยก็ขอบคุณค่ะนิดนึงค่ะก็ดูแลตัวเองนะคะแบบออกกำลังกายแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนอนไวๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรอะฮะสีเขียวเหลืองบ้างขาวบ้างแครอทจูสใช่ประมาณนั้นก็เลยทำให้เราสวยขึ้นใช่ค่ะแล้วบางคนก็จะบอกว่าเราไปดัดฟันมานี่นู่นนั่นมันเข้าที่มากขึ้นใช่ดัดฟันก็ดัดตั้งแต่เด็กแล้วไม่แต่เราโตขึ้นหน้าเราก็จะสวยขึ้นแบบค่อยๆเล็กแฟตมันก็หายไปใช่ไหมแล้วความรักเป็นไงถามทำไมเนี่ยเหมือนขยี้อ่ะถามทำไมความรักเป็นไงรักพ่อรักแม่รักแร้โลออนเอางงไปไม่ถูกยังไงงงไม่ใช่ตอนนี้ก็คือรักครอบครัวอยู่กับครอบครัวเราเพิ่งอายุเท่าไหร่เอง27เรายังมีเวลาอีกเยอะเฮ้ยต้องบอกว่าพลอยเนี่ยอยู่กับคุณแม่และคุณพ่อแล้วก็คือพลอยเนี่ยทำงานตั้งแต่เด็กแล้วก็ตอนนี้ก็สร้างบ้านให้แม่ได้แล้วที่เชียงใหม่ก็ปรบมือให้นางด้วยตังแม่ด้วยไม่ได้ตังมาคนเดียวสะชมคือไม่น่าเลยก็แบบช่วยกันอะไรอย่างงี้คือพลอยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบไม่แบบกินอะไรก็ได้ไม่ได้เรียกร้องว่าผู้ชายต้องซื้อนั่นนี่ให้คือแบบเรียวอ่ะใช่ไม่เป็นไรซื้อได้ไงคือถ้าผู้ชายให้ก็เอาก็แต่ยังไม่เคยได้ไงมีแต่เราให้เขานิดนึงเราให้เขาแล้วเขาก็ไปอีกถูกอันนี้ถูกชอบเป็นคนดีเหลือเกินเพื่อนก็แฮปปี้ว่าแบบเราให้เขาแล้วเขาต้องรู้สึกดีใจเขาต้องแบบเฮ้ยมีของมาให้ว่ะดีใจจังเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบแฮปปี้ตรงนั้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้หวังว่าฉันซื้อให้เธอนะเธอต้องซื้อกลับให้ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรวันจะเป็นวันของเราต้องมีสักวันต้องมีสักวันแล้วสเปคหนุ่มคือยังไงเมื่อก่อนเยอะแยะเลยพี่โยก็รู้ว่าเยอะละเอียดเล็บเท้าเล็บมือเสื้อผ้าพี่หนูไม่ได้นะถ้าเล็บผู้ชายยาวมันต้องอย่างนี้เข้าห้องน้ำต้องอย่างคือก็มีความละเอียดอ่อนตรงเรื่องนี้ด้วยแต่เดี๋ยวนี้ให้รับความประสาทของพลอยได้พอแล้วประสาทยังไงก็พี่โยก็รู้ว่าพลอยจะเป็นคนแบบอารมณ์แบบมันไม่ใช่แบบยอมแบบได้ค่ะพี่ไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะเป็นคนแบบอะไรอ่ะทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยของเราอ่ะคือนางมี question mark อยู่บนหัวตลอดเวลาไม่แต่เราไม่ได้เป็นคนยอมแต่ต้องแบบหรือว่าเราต้องเจอคนที่แบบไม่หวานบ้างเลยเหรอไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้พอไปโมเมนต์นั้นบอกไม่ได้อ่ะถ้าอยากรู้ก็ต้องลองอะค่ะไม่แล้วตอนนี้สเปคหนุ่มยังไงอ่ะก็หน้าตาดีเราก็อยากแบบตื่นเช้ามานอนมองหน้าแฟนหล่อจังเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องหน้าตาดีแต่งตัวเขาเรียกว่าสะอาด
ไม่ต้องแต่งตัวเยอะ เพลนก็ได้แต่ชอบคนดูแลตัวเอง แล้วกล้ามบึก กล้ามเดี๋ยวนี้ก็ เริ่มตัดออกแล้วปะ เริ่มตัดออกแล้ว เริ่มโตขึ้นเราก็จะแบบ ไม่แต่เรา ลิสต์ ไอ้ที่ชอบกล้ามอ่ะเพราะว่าเราอะชอบคนออกกำลังกายเพราะเราเป็นคนออกกำลังกาย และอย่างหนึ่งเรามีกล้ามเราตัวใหญ่ เราอยากได้ผู้ชายที่ตัวใหญ่กว่าเราแล้วเราเห็นว่าคนที่เล่นกล้ามเนี่ยเขาอะเป้าหมายชัดเจนอะเขาแบบมีความพยายามมีความรับผิดชอบในการแบบทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จอย่างเงี้ยเราก็เลยชอบตรงนั้นไม่ได้แบบจะมากล้ามปูเฉยๆหรือฉีดมาแล้วชอบมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรละแล้วก็ไม่เจ้าชู้นิสัยดีรักครอบครัวกตัญญูเยอะปะอันนี้คือเยอะยัง ก็ทุกอย่างที่พูดมาพี่ก็ว่ามันก็ได้อยู่นะ ไม่ได้เยอะมัน แต่อยาก หา ให้ ยาก คนที่ถูกใจ อ๋อแล้วก็รับเราได้ทั้งเวลาเราปกติและไม่ปกติ ไอเนี้ยยากสุดฉันว่าคืออันเนี้ยยากสุดคือทุกคนที่คือแบบไม่อยากจะพูดที่ทุกคนมันดูเยอะไปแต่ว่าคืออ่ะเคยมีแฟนไหม เคยสิเคยสิ ก็นั่นแหละก็แบบก็อาจจะเราเรื่องอารมณ์เรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองไหมอ่ะ คือบางเวลาเนี่ยที่เราต้องมีสังสรรค์บ้างมีแบบปาร์ตี้กับเพื่อนอย่างเช่นมาบ้านพี่โยเราไปเที่ยวนู่นนี่กัน คือบ้านกูบ่อยมากคือแบบทำไมทุกคนยก example มาบ้านกูแล้วไปต่อที่นู่นที่นี่แล้ว ไม่รู้จะไปไหนอ่ะก็มาที่นี่ คือบางคนมันแค่วันนี้กูเกือบโดนด่าเพราะไปบ้านมึงมา มันสนุก ทำไมต้องเป็นบ้านกู มันสนุกไงมาบ้านพี่โยแล้วแบบรู้สึกว่าสนุกแล้วเรามาเจอเพื่อนแล้วเป็นเหมือนคอมฟอร์ตโซนที่เราทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยคือสมมติว่า บ้านเราเป็นคอมฟอร์ตโซน อาหารอร่อยด้วยคือเราก็จะมีอารมณ์นิดนึงสมมุติว่าใครมาห้ามหรือว่ามาแบบแต่บางคนก็ไม่ได้ห้ามป่ะแต่มันจะมีอารมณ์แบบอยู่ดีๆก็อาจจะผงผางขึ้นมาหรือว่าอะไรใช่ไหม แต่พอยิ่งแบบเรารู้สึกว่าเราเต้นสนุกมากขึ้นแล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบผู้ชายคนอื่นมองนะเขาจะ วงเล็บ โอค วงเล็บว่าไม่ได้ไปเต้นให้ผู้ชายคนอื่นดูเต้นอยู่กับเพื่อนเราอยู่กับเพื่อนเราไปสนุกกับเพื่อนหนูยังไม่รู้เลยว่าโต๊ะข้างๆมีใครบ้างคือแต่เขามองเราไงเขาก็เลยหึงแล้วเขาไม่ชอบ แล้วผิดอะไรอ่ะก็เต้นอยู่เราไม่ได้ไปยุ่งกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากได้คนที่แบบ แต่นางเหมือน แฮปปี้ที่เราเป็นแล้วเพื่อนอย่างเงี้ยเป็นเพศทางเลือกเป็นอยู่เป็นแก๊งอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นทั้งแก๊งอยู่แล้วอ่ะอยู่ต้องรับตรงนั้นของเราให้ได้ใช่แล้วต้องรักเพื่อนเราด้วยนี่สำคัญเรื่องผู้ชายไม่ค่อยชอบพูดเลยแบบมันแบบพูดยากเรื่องนี้ คือแล้วเป็นคนที่หน้าแบบแกเป็นคนหน้าใสอ่ะ ว่าไป จริงอ่ะอย่าตอบเหมือนแบบแต่ก่อนใช้แบบเซตาฟิลก็ใส่เซตาฟิลอยู่ใช่เซตาฟิลจะเข้าไหมจะเข้าไหมเซตาฟิลอ่ะก็ถ้าเข้าก็คือ direct message มาทั้งโย IG และพลอย IG ส่งให้ใช้ตลอดชีพพอละไม่เอาสิเราต้องเอาค่าตัวรายการพี่อ่ะต้องมีค่าตัวด้วยเราต้องเอาค่าตัวด้วยพลอยต้องมีด้วยไม่คือปกติอ่ะเป็นคนหน้าแห้งแล้วเราก็ไม่ค่อยแต่งหน้ามั้งหรืออะไรไม่รู้แล้วมันก็ไม่ขึ้นเองหรือว่าเรายังไม่เป็นสาวพลอยอาจจะสิวขึ้นตอนอายุแบบเยอะๆก็ได้คือไม่เคยมีสิวที่เห็นอยู่มันจะมีโพดมันจะเป็นสิวแบบแล้วใช้อะไรสิวเม็ดข้าวสารปล่อยมันไปเลยเดี๋ยวมันหายเองแล้วแบบพวกครีมทาหน้าไม่มีอะไรเป็นพิเศษไม่มีเราเป็นคนขี้แพ้ไม่ใช้อะไรเลยพูดถึงหน้าแล้วทำไมมันโยงเข้าชีวิตวะเป็นคนขี้แพ้แพ้ใจตัวเองนะคะแพ้ใจคนอื่นก็ได้ค่ะเราขี้แพ้เราก็เลยจะใช้พวกเวชสำอางซะส่วนใหญ่อะไรที่มีกลิ่นหรือมีน้ำหอมอะไรเงี้ยไม่ได้ละแพ้แต่นางก็หน้าใสนะก็ต้องให้นางดูแลดีสวยเล่นเลยกองเป็นของเราแล้วผู้เป็นของเราแล้วคือถ่ายละครช่วงนี้เป็นไงก็คือมีกี่เรื่องตอนนี้ถ่ายเรื่องวงเวียนหัวใจกับเจ้าสาวจำเลย แล้วอยากได้งานอะไรอีกขอหน่อยไม่ขอโทษ อยากได้งานอะไรหรอเราก็อยากเป็นแบบได้งานอะไรเกี่ยวกับการเต้นอะไรอย่างนี้บ้างเพราะพลอยชอบเต้นไม่ว่าจะละครหรือว่าอาจจะเป็นแบบพรีเซนเตอร์โฆษณาหรืออะไรเงี้ยเราแบบเกี่ยวกับการเต้นแต่ว่าต้องบอกว่าเรื่องเต้นนางเต้นดีมากงานแต่งพี่พลอยเต้นนะพี่เจอใครทุกคนนะ เขาพูดหมดเลยคือเขาพูดถึงเพื่อนเจ้าสาวทุกคนที่เขาเต้นอยู่แต่เขาบอกว่ายูมีเพื่อนคนหนึ่งที่เต้นเก่งมากๆใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมทุกคนจำได้เพราะยูโซโล่ไงใช่โซโล่เขาจำจีน่าได้มีโซโล่2 คนมีโซโล่2 คนจริงๆเขาหมายถึงพี่จีน่าไม่ใช่พลอยหมายถึงพลอยเวลาเจอผู้ครั้งแรกแล้วไปเต้นอย่างเงี้ยไม่เคยค่ะ
อะไรไม่เคยทำอย่างนั้นค่ะ ไม่เคยเต้น ก็ไม่เคยเราหมายถึ เป็ ง น ว่า ตัวของเราก็ปกติ เราเต้นของเราที่บอกเราเต้นของเรา เจอผู้แล้วไม่ใช่เดินไปแบบเฮ้ย come on baby อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ป่ะเราก็ไม่เคยทำแบบนั้นหรือว่าเราแบบฉันเซ็กซี่เธอดูฉันสิแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ใช่เราเต้นอยู่กับเพื่อนแบบไปเฮ้ยอย่างเงี้ยแต่เป็นคนชอบเอนเตอร์เทนเพื่อนไงเราแบบ กลัว ชอบ เพื่อน แบบ เบื่อ กลัวเพื่อนเบื่ออยากให้เพื่อนจอยอะไรอย่างงี้ แล้วมีท่าเต้นไหนที่คิดว่าตัวเองแบบเซ็กซี่ที่สุดแล้วแบบแซ่บที่สุดเฮ้ยท่าเต้นนี้คือแบบ must have พี่คน must have อะ อ๋อแล้วแบบ must have ต้องมี พี่ นะ must have ไม่คือก็จะบอกว่าผู้หญิงทุกคนมีความเซ็กซี่ของเราอยู่ในตัวอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะแบบไปเจอมาดึงออกมาได้มากแค่ไหน พี่ควรจะเป็นจุดไหนอะพลอยหรือ พี่ พี่เป็นคนเซ็กซี่อยู่แล้ว พี่ก็เซ็กซี่อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าบางทีอ่ะเราก็ต้องแบบ คิด อ่ะ ลูกเหรอ เราไม่รู้นะบางคนผู้ชายอ่ะที่เขาบอกไงเต้นแทบตายสุดท้ายเธอชอบคนเรียบร้อยอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่รู้เราจะเป็นไงดีแต่ถ้าเป็น เป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง เราก็จะแอบโยกสัก3 ทุ่มเบาๆ3 ทุ่ม3 ทุ่มครึ่งเริ่มมาละ เริ่มมา ไปเราจะชอบเน้นแบบเน้นสะโพกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่คนว่าคนเราเนี่ยถนัดอะไร สมมุติว่าพลอยเต้นลีลาดมาสะโพกชอบการเคลื่อนไหวโดยการใช้สะโพกเราก็จะเน้นสะโพกไปบางคนฉันรู้สึกว่าฉันสะบัดผมแล้วสวยนะสะบัดทั้งคืนปวดคอ อะไรอย่างงี้บางคนแบบบางคนก็แค่เล่นมือถือจับมือถือหรือว่าโพสแบบเบาๆก็สวยแล้วเนี่ยจะบอกให้มันมี แปลกอะถ้าไม่ได้พูดก็แปลกแล้วอะ เราก็ไม่ได้ไปหวังที่จะเอา พี่ก็แซวเล่น แต่ว่าจะบอกว่าเราเห็นแบบเพื่อนๆคนที่ไม่เต้นเขาทำยังไงแล้วมีผู้ชายเข้ามา ก็คือเขาแบบ พี่มือถือเครื่องหนึ่งค่ะ เราก็ทำเป็นแบบเราไม่รู้ไม่สนอะไรเลยก็หยิบมือถือขึ้นมากดใช่ไหมคะแล้วเสร็จปุ๊บเราก็แบบสอดผมทีหนึ่งก็ นี่ กด เพื่อนใช่ เพื่อน เพื่อนที่แบบได้แบบ เพื่อนที่มีผู้ชายเข้ามา อ่าก ดมือถือแล้วก็แบบเงยหน้าขึ้นมามองนิดนึง เฮ้ยเห็นนะ แล้วแบบ เคยมีอะ เฮ้ยใครไลน์มาวะไม่มองอย่างเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดคือผมนะคะห้ามอยู่อย่างนี้2 ข้างคือมันห้ามเท้าแล้วห้ามตรงเอียงคอนิดนึงเอียงคอแบบ อย่างเงี้ยเอียงคออะไรอย่างเงี้ยเราชอบเต้นแบบสะโพกแบบฮิปแบบยาวแบบไป ขอท่าหนึ่งได้ไหมสอนพี่ เฮ้ยมันจะสุภาพไหมอ่ะ สอนพี่ได้ไหม ได้เพราะก็สอนพี่หลายรอบแล้วลุก สอนแล้วไม่ใครจ ลุก ำไม่แต่แล้วจะเต้นจริงๆเหรอ ไม่พี่โยชอบอะไรในตัวเองแบบ ชอบทั้งหมด whole body whole body ไม่ใช่ซุมบ้านะ มั่นใจอะไรโหนี่คือเต้นไปหมดเลยนะเต้นทุกอย่าง มั่นใจอะไรหรอพี่ก็คงต้องเป็นเอลมา คือจะบอกว่าเราต้องอิมพอไว้สมมติว่าเราอยู่ไปที่เที่ยวหรือว่าเราไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องอิมพอไว้เองใช่ไหมเราไม่มีคนมาบอกว่าเธอเต้นท่านี้นะเราจะไปใช้อะไรก่อนดีสมมติว่าเราอยากใช้สะโพกเราก็แบบเบาๆตึงเพลงนี้ได้เหรอเพลงนี้ได้เหรอได้โอเคแล้วก็ใช้สะโพกแต่ถ้าสมมติว่าเป็นพอปก็จะเริ่มแบบเพราะบางทีเพลงฮิปฮอปย่า อย่างเงี้ยยังทำได้แต่ถ้ายากกว่านี้ลองขอท่ายากกว่านี้ก็คือ มันไม่มีแล้ว คือตอนแรกอะนางแบบตอนเริ่มมาเจอกันอะนางก็แบบพี่เอาไปแต่พอแบบหลังๆคือแบบเอาผมขึ้นเอาหัวขึ้นคือแบบ นั่งได้ยัง ไม่ทัน ไม่คือเราจะบอกก่อนว่าเราต้องคิดว่าเราไปกับกรุ๊ปไหนคือกรุ๊ปเพื่อนพลอยที่เป็นกรุ๊ปเต้นแหละอันนั้นก็คือเต้นแหละเราก็จะต้องแบบงัดสกิลออกมาเต้นแต่สมมติเรามาแบบเบาๆกับเพื่อนผู้หญิงน่ารักเราเต้นอย่างนั้นน่ะเราก็เป็นตัวประหลาดใช่ไหมเราก็ต้องเบนเข้ากับกลุ่มเพื่อน ให้ได้ ก็คือแบบเธอเบาฉันเบาไปด้วยกันจ้ะอะไรเงี้ย ก็ไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ ท้ายที่สุดก็เห็นทุกคนเต้นหมดค่ะ ไม่เห็นมีใครเต้นไม่เป็นเลยค่ะในนั้นน่ะก็เต้นหมดทุกคนคือพี่อะรู้จักพลอยมาพลอยเป็นคนแต่งหน้าอ่อนมาก นี่อ่อนเหรออ่อนใช่ไหม หรือว่าฉันแต่งหน้าเข้มวะ คือแต่เป็นคนไม่ค่อยแต่งรู้สึกว่าเอาจริงๆเลยคือแต่งไม่เป็น แหมสวยแบบธรรมชาติ แต่งคือเราเมื่อก่อนเราคิดว่าเราแต่งเข้มอ่ะแล้วหน้าเราจะดุเราก็เลยพยายามแบบเบาที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยทำอะไรแล้วไม่ชอบรองพื้นไม่ชอบทารองพื้น มันจะหนักไป แล้ว คือสีปากคือยังไงคือต้องปากคือโอเคให้นิยามตัวเองกับสีลิปหนึ่งว่าอันเนี้ยสีลิปเนี้ยเป็นตัวอยู่เองมากที่สุดคือสีลิปสีอะไร กลอสใส อินูเซนเรียบร้อยออกค่ะคุณไม่ใช่ ใสจริงๆคือกลอสเนี่ยมันเข้าได้กับทุกสีไงคือสมมติว่าเราทาสีอื่นก่อน
แต่เราเป็นกลอสที่แบบไปทาให้มันแบบเฮ้ยสมูทแบบปากแบบอิ่มแบบน่ารักอ่ะอย่างเงี้ย นางเป็นกรอบนางเป็นกลอสใสที่แบบไปเติมเต็ม ไปแบบอยู่กับทุกสีได้ ก็เหมือนนิสัยของตัวเองหรือเปล่า ก็ประมาณนั้นนะคะเรา ที่ ก็ เข้ากับทุกคนได้ง่าย แต่เราเป็นเพื่อนกับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเพื่อนกับเราหรือเปล่า ก็ต้องไปถามเพื่อน ต้ ทุ อง ก ไป ค ถาน มเพื่อนดูว่าเพื่อนคบอยู่หรือเปล่าอะไร แล้ว เงี้ย ทำไมไม่ชอบปากสีแดงอะ รู้สึกว่าทาปากแดงแล้วหน้ามันจะเข้ม แล้วถ้าไม่แต่งเลยแล้วก็ทาปากแดง งั้นตาต้องอ่อนมาก แค่ตาอ่อน ๆก็คือบางทีตาทาสีอะทาปากแดงมันก็คือดูเข้มแล้วอะ อืม พลอยเคยสังเกตหลายรอบแล้วตัวเอง แต่ถ้าเกิดเราไม่ทาตาอะไรเลยแล้วอายไลเนอร์อย่างเดียวหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วทาปากแดงก็ได้อยู่ แต่ไม่เคยมีทาปากแดงแล้วคนชมว่าสวยไงก็เลยไม่ทา อยากให้พลอยอะพูดถึงแง่แบบความคิดของพลอยอะไรเงี้ยไม่เคยฟังแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีสาระ ไม่ ไง ค่อยพูดอะไรแบบนี้ อยากให้พูดตรงนี้ จริง ๆ มันก็เปลี่ยนไปแต่ละช่วงอายุด้วย บางทีเราก็คิดว่าเราต้องทำอย่างนู้นนี้งั้นแต่พอเริ่มโตมันเริ่มปลงเริ่มเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นว่า เราอยู่ไปอย่างเงี้ยแล้วก็แฮปปี้กับทุกๆวันอะเมื่อก่อนเป็นคนคิดมากแบบเรื่องนู้นเรื่องนี้โยงมาเข้ามาแต่พอเราได้ไปฟังอันนึงอะแล้วเขาบอกว่าแค่โฟกัสว่าวันหนึ่งวันอะเราต้องทำอะไรบ้างแล้วมันจะจบเราจะเป็นคนไม่คิดมากแต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อไปนะต้องทำยังไงแล้วมันจะทำให้เราเครียดเราคิดเยอะอะไรเงี้ยก็ทำทุกวันให้มันดีแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่อยู่ที่สร้างทุกอย่างมาถึงทุกวันเนี่ยแบบขอบคุณร่างกายขอบคุณจิตใจขอบคุณทุกคนเพื่อนรอบข้างครอบครัวที่แบบยังอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ ก็ ย ที่ทำให้เราเป็นพลอยรันดาภาสุดแซ่บสุดเปรี้ยวในวันนี้นะคะ ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ รับมงไปเลยค่ะ ก็ฝากผลงานได้อะ ผลงานก็ตอนนี้เงาบุญ ที่ออนแอร์อยู่ ค่ะช่อง 7 นะคะ ตอน 20:30 น. พุธพฤหัสแล้วก็กำลังถ่ายทำวงเวียนหัวใจ เจ้าสาวจำเลย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งรอออนแอร์ค่ะ นี่เกียรติยศ Thank you so much Thank you so much ซีสแล้วก็ฝากราย You're การ welcome ขอพูดคำว่า Pink Sauce Pink Sword Pink Sword yes Pink Sauce โอเค ฝากรายการ Pink Sauce EP นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเดี๋ยวขึ้น IG ของพลอยให้ด้วย แล้วก็สปอนเซอร์ที่เราพูดชื่อไปทุกอันเนี่ย ก็ติดต่อได้เลยมาที่ไลน์ ติดต่อ ที่เรา ได้เลย ด้วย ใช่ แล้วใครจะสปอนเซอร์รายการเราก็มาเลยค่ะ ตอนนี้ขายตรงเท่านั้น Welcome Welcome อืม ก็ฝากรายการ Pink Sauce ฝาก EP นี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เราสองคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย